성경 창세기 27장 읽겠습니다. ครับเดี๋ยวจะดูในพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่27นะครับ 예. 31절부터 ตั้งแต่ข้อที่31นะครับ 39절까지 읽겠습니다. ถึงข้อที่39นะครับเขาเตรียมอาหารอร่อยนำมาให้บิดาเขาพูดกับบิดาว่าขอพ่อลุกขึ้นรับประทานเนื้อที่ลูกชายหามาเพื่อจะได้อวยพรลูกอิสักบิดาพูดกับเขาว่าเจ้าคือใครเขาตอบว่าฉันคือลูกชายลูกหัวปีของพ่อคือเอสาวพอได้ฟังดังนั้นอิสักก็ตัวสั่นพูดว่าใครเล่าที่ไปล่าเนื้อแล้วนำมาให้พ่อกินหมดแล้วก่อนเจ้ามาถึงและพ่ออวยพรเขาแล้วเป็นที่แน่ว่าเขาจะได้รับพรเมื่อเอสาวได้ยินบิดากล่าวเช่นนั้นก็ร้องออกมาเสียงดังด้วยความขมขื่นและพูดกับบิดาว่าคุณพ่อครับขออวยพรผมด้วยแต่ท่านพูดว่าน้องเจ้าเข้ามาหลอกพ่อเอาพรของเจ้าไปเสียแล้วเอสาวพูดว่าเขามีชื่อว่ายาโคบก็ถูกต้องแล้วไม่ใช่หรือเพราะเขาหลอกฉัน2 คนเข้านี่แล้วเขาเอาสิทธิบุตรหัวปีของฉันไปและคราวนี้เขาเอาพรของฉันไปอีกด้วยแล้วเขาพูดว่าพ่อมิได้สงวนพรไว้ให้ฉันบ้างหรืออิสักตอบเอสาวว่าพ่อตั้งให้เขาเป็นนายเหนือเจ้าและมอบพี่น้องของเขาให้เป็นคนใช้ของเขาทั้งพืชและเหล้าองุ่นพ่อก็จัดให้เขาลูกเอ๋ยพ่อจะทำอะไรให้เจ้าได้อีกเล่าเอสาวพูดกับบิดาว่าพ่อครับพ่อมีพรแต่เพียงพรเดียวเท่านั้นหรือพ่อครับขออวยพรลูกด้วยแล้วเอสาวก็ตะเบงเสียงร้องไห้อิสักบิดาของเขาจึงตอบว่าที่อาศัยของเจ้าจะอยู่ห่างจากความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินและห่างจากน้ำค้างจากฟ้าเบื้องบนแต่ 예. 야곱과 에서 얘기죠. ก็เป็นเรื่องของยาโคบและเอสาวใช่ไหมครับ 저는 이게 오늘 하루 종일 이 말씀을 좀 생각해 봤는데 ในวันนี้ผมได้คิดถึงพระคำตรงนี้อยู่ทั้งวันครับ 많은 또 이 말씀을 많이 듣고 전했기 때문에 แล้วผมก็ได้ฟังพระคำนี้มาเยอะแล้วก็สอนมาเยอะด้วย 또 아마 어떤 사람들은 뭐 이 얘기 또 하나 คนบางคนอาจจะพูดว่าพูดเรื่องนี้อีกแล้วเหรอ 근데 이제 이렇게 말씀을 이렇게 또 다시 묵상하고 생각하면서 แต่เมื่อตอนที่ทบทวนและนึกถึงพระค 내가 진짜 이런 마음이 좀 들었어요. ำผมได้มีจิตใจแบบนี้ครับ 내가 진짜 이 말씀의 깊이를 잘 아직도 많이 모르는구나. ผมยังไม่ได้รู้พระคำนี้อย่างลึกซึ้ง 진짜 이 말씀 하나님 우리에게 해주고 싶은 마음이 많은데 จริงๆแล้วมีจิตใจที่พระเจ้าอยากจะพูดกับเราเนี่ยเยอะ 내 มาก 어떤 생각 안에서 이제 이해하고 있기 때문에 แต่เพราะเราเข้าใจในความคิดของเราเอง 이 말씀이 내 속에 와서 일을 많이 못할 때가 있어요. เพราะฉะนั้นมันก็จะมีตอนที่พระคำไม่สามารถทำงานในตัวเราได้ครับ 자, 많은 사람들이 이 말씀을 이제 야곱과 에서를 이제 대한 얘기를 하면서 어떤 얘기를 많이 하느냐면 คนมากมายเมื่อตอนที่พูดถึงเรื่องยาโคบและเอสาวจะพูดอะไรเยอะครับ 야곱이 아버지 앞에 가서 뭐라고 말했습니까? ยาโคบได้ไปหาพ่อและพูดว่าอะไรครับ 아버지가 야곱에게 뭐라고 그랬어요? ยาโคบได้บอกกับคุณพ่อว่าอะไรครับ 너 야곱이야 에서야. คุณพ่อได้ถามว่าเจ้าคือยาโคบหรือเอสาว 야곱이 뭐라고 대답했어요? ยาโคบตอบว่าอะไรครับ 에서라고 대답했다. ตอบว่าเอสาว 그게 무슨 말이에요? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 거짓말한 거 아니냐? โกหกหรือเปล่า 이렇게 거짓말했는데 어떻게 하나님에게 복을 받을 수 있냐? ทำไมเขาโกหกแต่สามารถรับพรจากพระเจ้าได้ 이런 생각을 이제 사람들이 하기 때문에
ผู้คนจะคิดอย่างนี้ครับ 이 말씀을 통해서 하나님이 우리에게 하시고 싶어하는 마음을 전혀 이해를 못하는 거예요. ก็เลยไม่สามารถเข้าใจจิตใจของพระเจ้าที่พระเจ้าอยากจะพูดโดยผ่านทางพระคำนี้ได้แม้แต่นิดเดียวครับ 우리는 뭘 많이 생각하고 살았습니까? เราจะนึกถึงอะไรเยอะครับในตอนที่เราใช้ชีวิต 이제 탐디하면 다이디. เมื่อทำดีแล้วจะได้ดี 그 말은 무슨 말이에요? นั่นหมายความว่าอะไรครับ 거짓말 안 하는 사람이 복을 받고 คนที่ไม่โกหกจะได้รับพร 거짓말 하는 사람들은 저주받고 คนที่โกหกจะถูกแช่งสาป 이걸 믿는 그 어떤 그 관념 그런 어떤 생각에 우리는 빠져 있어요. เราจะจมอยู่กับพวกกรอบความคิดแนวคิดเหล่านี้ครับ 자, 그런 생각을 믿고 있으니까 เพราะว่าเชื่อในความคิดเหล่านี้อยู่ 이런 말씀도 이해가 잘 안 가는 거예요. เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าใจพระคำเหล่านี้ไม่ค่อยได้ครับ 그래서 우리는 어떻게 거짓말한 야곱이 축복을 받냐? แล้วเราก็เลยคิดว่ายาโคบที่โกหกได้รับพรได้อย่างไง 뭘 우리는 믿기 때문에 그걸 의심합니까? เราเชื่ออะไรก็เลยสงสัยครับ 탐디하는 사람이 복받는다는 그 생각을 믿고 있기 때문에 เพราะเชื่อในความคิดว่าคนที่ทำดีก็จะต้องได้รับพรหรือได้ดี 이 말씀 자체도 지금 이해를 못하고 있는 거예요. พระคำนี้ก็เลยเข้าใจไม่ได้ 내 생각 안에서 이해하고 있기 때문에 เพราะเข้าใจในความคิดของตัวเอง 이 말씀을 못 받아들이고 있는 거예요. ก็เลยไม่สามารถรับพระคำนี้ได้ครับ 그래서 사람들이 뭐 이 성경이 왜 이상하냐? ผู้คนก็เลยคิดว่าพระคำนี้มันแปลกตรงไหน 뭐 어떻게 거짓말한 사람한테 축복을 해줬냐? อวยพรให้กับคนโกหกได้อย่างไง 이제 이걸 그런 생각에 빠져 있기 때문에 เพราะจมอยู่ในความคิดเหล่านี้ 이 말씀을 통해서 하나님이 우리에게 가르쳐주고 싶어하는 마음을 전혀 이해를 못하는 거예요. ก็เลยไม่เข้าใจถึงจิตใจของพระเจ้าที่อยากจะให้โดยผ่านทางพระคำนี้ได้แม้แต่นิดเดียว 자, 여기 성경에서는 지금 거짓말을 했느냐 안 했느냐 이것을 지금 강조하는 것이 아니에요. พระคำตรงนี้ไม่ได้เน้นและย้ำว่าโกหกหรือไม่โกหก 근데 ครับ 우리는 그것을 너무 그 생각에 빠져 있으니까 แต่เพราะเราจมอยู่ตรงนี้อยู่ในความ 이 คิดนี้ค 말씀 รับ 자체가 어렵게 생각하는 거예요. เราก็เลยรู้สึกยากกับพระคำตรงนี้ครับ 그래서 많은 사람들이 야, 이 성경이 좀 이해하기 어렵다. ผู้คนก็เลยคิดว่าพระคำเข้าใจยาก 자, 그런 생각을 사람들이 믿고 있다는 거예요. และผู้คนจะเชื่อในความคิดเหล่า 근데 นี้ค 여기 รับ 성경에서는 지금 야곱이 거짓말을 했느냐 안 했느냐 이것을 지금 얘기하는 것은 아니에요. แต่ว่าในนี้ในพระคำตรงนี้ไม่ได้กำลังจะพูดว่ายาโคบโกหกหรือไม่ 근데 우리는 그 거짓말을 했느냐 안 했느냐 따라서 이제 복을 받고 저주를 받는다는 생각을 이제 믿고 오랫동안 그런 관념 속에 살았기 때문에 แต่เราจะอยู่ในกรอบความคิดที่ว่าโกหกหรือไม่ได้โกหกมีความคิดอยู่แบบนี้มาเป็นเวลานานครับ 이 말씀이 이해가 안 간다는 거예요. ก็เลยไม่เข้าใจพระคำตรงนี้ค 자, รับ 근데 여기서 지금 중요한 것은 แต่ว่าสิ่งที่สำคัญในนี้ก็คือ 거짓말을 했느냐 안 했느냐 이것을 지금 강조하는 것은 아닌데 ไม่ได้กำลังจะเน้นและย้ำว่าโกหกหรือไม่โกหก 우리는 그것을 생각만 하고 있기 때문에 แต่เพราะว่าเราคิดแต่สิ่งนี้ครับ 이 말씀 자체를 이해할 수 없다는 거예요. ก็เลยเข้าใจพระคำตรงนี้ไม่ได้ค 근데 รับ 오늘 제가 가만히 생각해 봤어요. ในวันนี้ผมก็เลยลองมาคิดดูค 자, รับ 지금 이제 에서가 아버지 앞에 나갈 때 ตอนนี้ตอนที่เมื่อเอซาวไปหาคุณพ่อ 어떤 마음이었을까? เป็นจิตใจแบบไหนครับ 한번 여러분이 상상을 해봐요. ทุกท่านลองจินตนาการดูครับ 사실 밖에 가서 사냥하는 게 쉬워요, 어려워요? ความจริงการที่จะไปล่าสัตว์ข้างนอกง่ายหรือยากครับ 하루 종일 돌아다니면 토끼 한 마리 잡을 것 같아요. เดินไปล่าสัตว์ทั้งวันแล้วคิดว่าจะจับกระต่ายสักตัวหนึ่งได้ไหมครั 쥐 บ 한 마리도 잡아올 것 같아요. หรือคิดว่าจะจับหนูมาได้สักตัวไหมครับ 쥐 잡는 것도 어려워요. การจับหนูเองก็ยากครับ 파리 자는 거 쉬워요? 파리 잡는 거 쉬워요? การจับแมลงวันง่ายไหมครับ 아무것도 없는 손으로 한번 잡으려고 해봐요. ลองจับโดยที่ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรจับด้วยมือดูสิครับ 파리 한 마리 잡는 것도 쉽지 않아요. การจับแมลงวันตัวเดียวเองก็ไม่ง่ายครับ 진짜 그 에서는 사냥을 잘하는 사냥꾼이라고 그랬으니까
แล้วได้บอกว่าเอซาวเป็นนายพรานมือแม่น 그 사냥을 잘하려면 어렸을 때부터 그렇게 매일 연습해가지고 ถ้าจะล่าสัตว์เก่งเนี่ยต้องซ้อมสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่เด็ก 사실 이제 밖에 가가지고 산에 아니 그런 어떤 바에 가서 예를 들면 모르겠어요 여우 한 마리를 잡았는지 ก็ไม่รู้เหมือนกันครับออกไปข้างนอกไปล่าแล้วไปล่าสุนัขจิ้งจอกมาได้ตัวหนึ่งหรืออะไร 하루 종일 걸어다니면 얼마나 힘들었겠어요. เดินทั้งวันแล้วจะเหนื่อยมากขนาด 뭐 ไหน 걸어서만 다녔겠어요. แล้วจะเดินอย่างเดียวเหรอครับ 막 여우가 막 도망가려면 막 자기도 막 뛰어서 그 따라갔을 거 아니겠습니까? เมื่อตอนที่สุนัขจิ้งจอกวิ่งก็คงจะตัวเองก็คงจะวิ่งตามไปด้วยครับ 잡을 것 같은데 놓쳤을 때 얼마나 막 안타깝습니까? ตอนที่คิดว่าจะจับได้แล้วหลุดไปตอนนั้นจะรู้สึกเสียดายมากขนาดไหนครับ 근데 진짜 막 이 활을 하나 쐈는데 딱 여우가 잡혀가지고 막 거꾸러졌을 때 그때 기분이 얼마나 좋았겠어요. แต่เมื่อตอนที่ยิงธนูแล้วไปโดนสุนัขจิ้งจอกแล้วล้มลงตอนนั้นจะรู้สึกอารมณ์ดีมากขนาดไหนครับ 달려가가지고 ก็คงจะวิ่งไป 근데 그거 매가지고 올라면요 แล้วจะแบกมันมา 적어도 내가 봤을 때는 한 40kg 안 나가겠나 ผมคิดว่าอย่างน้อยเลยนะครับตัวมันคงจะหนักประมาณ 30-40 กิโลครับ 그거 메고 한 적어도 막 20kg 30kg 걸어 올라 해봐요 ลองคิดดูครับแบกมันลงมา 20-30 กิโล 쉽지 않은 거예요 ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ 그것을 또 집에 갖고 와서 잡아서 이제 막 가죽도 벗겨가지고 이제 요리하는 거 แล้วเอากลับมาถลกหนังแล้วมาทำอาหาร 그래서 막 맛있게 요리를 했어요 แล้วทำอาหารอย่างอร่อย 이렇게 맛있는 음식을 아버지가 드시고 คุณพ่อได้กินอาหารที่อร่อยขนาดนี้ 아버지가 나를 축복해 주겠구나 แล้วคุณพ่อจะต้องอวยพรฉันแน่ 막 그 에서가 별미를 만들어 가지고 막 갈 때 기분이 어땠을까? คืออารมณ์ของเอซาวตอนที่ทำอาหารและถือไปจะเป็นยังไงครับ 어땠을까요? จะเป็นยังไงครับ 막 내가 오늘 축복을 받겠구나. โอ้ยวันนี้ฉันต้องได้รับพรแน่เลย 얼마나 또 뿌듯하고 자랑스러웠을까? จะรู้สึกภูมิใจแล้วก็จะรู้สึกมีความภาคภูมิใจมากขนาดไหนครับ 에이 저 야곱 저놈은 뭐 하는 게 제대로 있나? ดูยาโคบดูมันสิมันทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย 엄마 치맛자기락이나 잡고 집에서만 있지 나처럼 뭐 사냥을 할 줄 아나? จับแต่กระโปรงของคุณแม่เนี่ยไม่ได้ล่าสัตว์เหมือนฉัน 아이고 저건 뭐 동생이라고 뭐 별미를 제대로 만드는 게 있나? เนี่ยเป็นน้องก็จริงแต่จะทำอาหารอะไรเป็นหรือเปล่าเนี่ย 나는 음식 참 맛있게 만들었어. แต่ฉันเนี่ยได้ทำอาหารอย่างอร่อย 자랑스러웠을 것 같아요. คงจะรู้สึกมีความภาคภูมิใจมากครับ 그래서 제가 생각해봤어요. ผมก็เลยลองมานึกดูครับ 에서가 아버지 앞에 나갈 때 막 자랑스럽고 막 기쁜 마음으로 갔을 것 같아요. เอซาวคงจะไปหาคุณพ่อด้วยความภาคภูมิใจด้วยความเปรมปรีครับ 아버지 제가 왔습니다. คุณพ่อครับผมกลับมาแล้วครับ 맛있는 음식을 아버지가 말한 대로 준비했습니다. ผมได้เตรียมอาหารที่อร่อยตามที่คุณพ่อบอกไว้แล้ว 아마 큰 소리 쳐가면서 아버지 앞에 갔었을 것 같아요. คงจะพูดเสียงดังแล้วไปหาคุณพ่อครับ 너 누구야? ฮะเธอเป็นใคร 저 에서 아닙니까? อ้าวผมเอซาวไง 뭐? ฮะ 에서라고? เอซาวเหรอ 조금 전에 에서가 와서 축복 다 받아갔는데 แต่เมื่อสักครู่นี้เอซาวมาแล้วรับพรไปหมดแล้วนะ 또 왔다고? มาอีกแล้วเหรอ 너 누구야? เธอเป็นใคร 너가 야곱 아니야? เธอเป็นยาโคบหรือเปล่า 너가 거짓말하는 놈이 아니야? เธอกำลังโกหกฉันอยู่หรือเปล่า 제가 왜 거짓말을 합니까? ไม่ผมจะโกหกทำไม 전 거짓말한 적이 없는데요. ผมไม่เคยโกหก 지금 야곱은 아니 에서는 아버지 앞에 섰을 때 ต
ตอนนี้ตอนที่เอซาวยืนอยู่ต่อหน้าคุณพ่อ 진짜 막 담대한 마음으로 큰 소리를 쳐가면서 ได้มีความมั่นใจแล้วก็ตะโกนพูดเสียงดังไป 자랑스러운 마음으로 아버지 앞에 딱 섰는데 ยืนต่อหน้าคุณพ่อด้วยความภาคภูมิใจ 아버지는 깜짝 놀랐어요. แต่คุณพ่อตกใจมากครับ 너 누구야? เจ้าเป็นใคร 저 에서예요. เอาผมเอซาวไง 뭐 에서야? อ้าวเอซาวเหรอ 조금 전에 에서가 축복 다 받아갔는데 แต่เมื่อสักครู่นี้เอซาวรับพรไปหมดแล้วนะ 아버지도 막 깜짝 놀랐어요. คุณพ่อเองก็ตกใจมากครับ 야곱이 예서가 다시 설명했어요. เอซาวก็เลยอธิบายอีกครั้งหนึงครับ 그놈 동생 그 야곱 그놈이 또 아버지를 또 속이고 나를 또 속이는 사기꾼인데 อ๋อมันน่ะเหรออ๋อยาโคบมันเนี่ยเป็นคนขี้โกงแล้วหลอกเป็นคนที่ชอบหลอกฉัน 옛날에도 팥죽 한 그릇에 장자 몇 분 빼앗아가더만 แต่ก่อนก็เคยแย่งสิทธิบุตรหัวปีของฉันไปด้วยซุปถั่วแดง 이번에도 또 내가 받을 축복을 야곱이 뺏어간 거 아니에요? แต่ครั้งนี้ยาโคบแย่งพรที่ฉันต้องได้รับไปอีกแล้วเหรอ 막 에서가 막 펑펑 울면서 เอซาวก็ร้องไห้ครับ 아버지가 줄 축복이 하나밖에 없습니까? พรที่พ่อจะให้มีแค่พรเดียวเหรอ 나한테도 축복해 주세요. อวยพรผมด้วย 막 뭐 띵깡을 쓴다고 할까요? จะเรียกว่าอะไรดีครับ จะเรียกว่างอแงดีไหมครับ 그러면은 아버지가 그래 그놈 야곱 그놈이 또 속였구나. ถ้าอย่างนั้นคุณพ่อก็เลยอ้าวเหรอยาโคบมันหลอกอีกแล้วเหรอ 또 거짓말했구나. มันโกหกอีกแล้วเหรอ 그놈 사기꾼이었네. อ๋อมันเป็นนักต้มตุ๋น 야야야야야야 그 야곱 그놈 내려와. ไปพายาโคบมาเดี๋ยวนี้ 내가 취소할게. เดี๋ยวฉันจะยกเลิก 아버지가 그렇게 말을 해야 되는데 จริงๆพ่อต้องควรจะพูดอย่างนี้ครับ 아버지가 지금 뭐라고 그랬어요? แต่ตอนนี้พ่อพูดว่าอะไรครับ 내가 한번 축복을 야곱을 했기 때문에 เพราะฉันอวยพรยาโคบไปแล้ว 취소할 수 없다. ยกเลิกไม่ได้ 내가 야곱한테 축복했기 때문에 너는 야곱 밑에 들어가서 축복을 받아라. เพราะฉันอวยพรยาโคบไปแล้ว เธอต้องไปอยู่ใต้ยาโคบและรับพร 자, 37절에 그런 말이 있어요. ในข้อที่ 37 จะมีคำนี้ครับอิสักตอบเอซาวว่าพ่อตั้งให้เขาเป็นนายเหนือเจ้า และมอบพี่น้องของเขาให้เป็นคนใช้ของเขา ทั้งพืชและเหล้างุ่นพ่อก็จัดให้เขาลูกเอ๋ยพ่อจะทำอะไรให้เจ้าได้อีกเล่า 그러니까 아버지가 이렇게 말하니까 마음 꺾어요. เมื่อคุณพ่อพูดอย่างนี้หักห้ามใจไหมครับ 아버지 그랬습니까? อ๋อเหรอครับพ่อ 예, 내가 동생한테 복 달라고 나눠달라고 말할게요. โอเคครับเดี๋ยวผมจะบอกน้องให้ช่วยแบ่งพรมาให้ผมหน่อย 이렇게 말을 해야 될 것 같은데 จริงๆน่าจะควรพูดแบบนี้ 38절 봐봐요. ดูในข้อที่ 38 นะครับ 한번 같이 읽겠습니다. เดี๋ยวจะอ่านร่วมกันนะครับ1 2 3เอซาวพูดกับบิดาว่าพ่อครับพ่อมีพรแต่พรเดียวเท่านั้นหรือพ่อครับขออวยพรลูกขออวยพรลูกด้วย แล้วเอซาวก็ตะเบงเสียงร้องไห้ 뭐요? 하나밖에 없어요. 아버지가 줄 복이? อะไรนะเพราะพรที่พ่อจะให้มีแค่พรเดียวเหรอ 나한테도 달란 말이에요. เขาขอให้ฉันบ้างสิ 울면서 막 띵깡을 쓰고 있잖아요. ร้องไห้ร้องห่มร้องไห้แล้วงอแงอยู่ครับ 자기 옳은 걸 계속 주장을 하는 거죠. ยืนยันความถูกต้องของตัวเอง 자기는 เรื่ 복 อย 받을 사람이라고 계속 얘기하는 거죠. ๆแล้วพูดเรื่อยๆว่าตัวเองเป็นคนที่สมควรจะได้รับพระพร 자기는 진짜 저주 받을 사람이라고 지금 믿어요, 안 믿어요? เชื่อไหมครับว่าตัวเองเป็นคนที่สมควรจะต้องถูกแช่งสาป 에서는 자기가 저주 받을 사람이라고 믿어요, 안 믿어요? เอซาวเชื่อไหมครับว่าตัวเองเป็นคนที่สมควรจะถูกแช่งสาป 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 뭘 의지하고 그렇습니까? กำลังพึ่งพาอะไรอยู่ครับ
많은 사람들은 뭘 지금 믿고 말을 하고 있습니까? คนมากมายเชื่ออะไรและพูดครับ 여러분은 뭘 믿고 여러분이 지금 살고 있습니까? แล้วทุกท่านล่ะครับ ทุกท่านเชื่ออะไรและใช้ชีวิตอยู่ 왜 ครับ 지금 에서가 계속 자기 걸 주장합니까? ทำไมเอซาวถึงยืนยันของตัวเองเรื่อยๆล่ะครับ 자, 에서는 자기가 동생보다 사냥도 잘하고 별미도 잘 만들고 อย่างเอซาวก็เป็นคนที่ล่าสัตว์เก่งกว่าน้องและทำอาหารเก่งกว่า 항상 자랑스러웠고요. แล้วมีความภาคภูมิใจอยู่เสมอ 동생을 항상 무시하고 판단했죠. แล้วดูหมิ่นตัดสินน้องมาตลอดครับ 저건 동생이 조금 제대로 하는 게 뭐가 있어. โอ้ยไอ้นั่นทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย 매일 사고나 치고 문제만 일으키고 สร้างแต่ปัญหาแล้วมีแต่ทำความผิดพลาด 아버지 말을 듣고 순종을 해가지고 하는 게 뭐가 있어. แล้วเคยฟังคุณพ่อแล้วทำตามตอนไหนบ้างเหรอ 나는 아버지 명령을 어긴 적이 없어. แต่ฉันเนี่ยไม่เคยขัดคำสั่งของพ่อเลย 아버지가 하라는 대로 나는 다 했어. พ่อพูดอะไรฉันทำทุกอย่าง 그리고 나 같은 사람 복 받아야지. คนอย่างฉันเนี่ยแหละต้องได้รับพรสิ 자기는 복 받을 사람으로만 생각을 했었지. คิดแต่ว่าตัวเองเป็นคนที่ต้องได้รับพร 자기가 진짜 저주 받아야 될 사람이라고 한 번도 생각을 안 했는 거예요. แต่ไม่เคยคิดสักครั้งเลยว่าตัวเองเป็นคนที่ต้องถูกแช่งสาป 뭘 믿고 그랬습니까? เชื่ออะไรแล้วพูดแล้วเป็นอย่างนี้ครับ 뭘 믿고 지금 에서가 그럽니까? ตอนนี้เอซาวกำลังเชื่ออะไรอยู่ครับ 자기 행위를 믿고 그렇죠. เชื่อในการกระทำของตัวเองครับ 자기는 아버지 말 잘 순종하는 사람, ตัวเองเป็นคนที่เชื่อฟังคำพูดของพ่อ 자기는 별미도 잘 만드는 사람, ตัวเองเป็นคนที่ทำอาหารก็เก่ง 사장도 잘 하는 사람, แล้วก็เป็นคนที่ล่าสัตว์ก็เก่ง 모든 걸 잘하는 사람으로 지금 에서는 믿고 있습니다. ตอนนี้เอซาวกำลังเชื่ออยู่ว่าตัวเองเป็นคนที่เก่งทุกอย่าง 근데 뭐는 안 믿어요. แต่ไม่เชื่ออะไรครับ 자, 시편 14편을 한번 보겠습니다. ครับจะดูในสดุดีบทที่ 14 นะครับ 14편 2절 3절 ข้อที่ 2 และ 3 นะครับ พระเจ้าทรงมองลงมาจากฟ้าสวรรค์ดูลูกหลานของมนุษย์ ว่าจะมีคนใดบ้างที่ฉลาดที่เสาะแสวงหาพระเจ้า เขาทั้งหลายหลงเจิ่นไปหมด และแลวซามลงเหมือนกันสิ้น ไม่มีสักคนเดียวที่ทำดีไม่มีเลย 모든 인간은 다 치우쳐서요. มนุษย์ทุกคนหลงเจิ่นไปหมด 야곱이나 에서나 ไม่ว่าจะเป็นยาโคบหรือเอซาว 하나님의 말씀을 거역하는 사람이라. เป็นคนที่ต่อต้านพระคำของพระเจ้า 아니 그게 다르게 얘기하면 ถ้าพูดอีกแบบหนึ่งก็คือ 하나님의 말씀을 불순종하는 사람이라. เป็นคนที่ไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้า 부모님을 섬길 수 없는 사람이라. เป็นคนที่ไม่สามารถปฏิบัติเคารพกับพ่อแม่ได้ 부모님 말씀을 순종하려고 살 사람이 아니라 ไม่ใช่เป็นผู้ที่จะเชื่อฟังคำพูดของพ่อแม่และใช้ชีวิต 근데 지금 에서는 자기는 부모님을 잘 섬기는 사람으로 믿고 있잖아요. แต่ตอนนี้เอซาวกำลังเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ปฏิบัติคุณพ่อแม่ 근데 성경은 뭐라고 그랬어요? แต่พระคัมภีร์บอกว่าอะไรครับ 다 치우쳐가지고 어머니를 거역하고 아버지를 거역하고 หลงเจิ่นไปหมดครับ แล้วก็ได้ไม่กตัญญูต่อพ่อและแม่ 다 더러운 자예요. เป็นคนที่โสโปรกทั้งหมด 선을 행하는 자가 한 명도 없어요. ไม่มีคนหนึ่งคนใดสักคนเดียวที่ทำดี 별미를 만들어가지고 ทำอาหาร 아버지를 섬길 수 있는 사람이 아무도 없어요. ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่สามารถปฏิบัติคุณพ่อได้สักคน 성경은 이렇게 말하는데 พระคัมภีร์ได้พูดอย่างนี้ครับ 에서는 แต่เอซาว
이 성경을 안 믿고 ไม่เชื่อพระคำตรงนี้ครับ 자기는 부모님 잘 섬기고 ตัวเองเป็นคนที่กตัญญูต่อพ่อแม่อย่างดี 별미도 잘 만들고 แล้วก็ได้ทำอาหารอย่างดี 그리고 모든 일을 잘하니까 แล้วพอทำเก่งทุกอย่าง 난 동생보다 나 ฉันดีกว่าน้อง 나는 창녀보다 나 ฉันดีกว่าโสเพณี 나는 사기꾼보다 나 ฉันดีกว่านักต้มตุ๋น 에서는 자기가 다른 사람보다 모든 것을 나은 사람으로 생각하고 있는 거예요. เอซาวมองทุกอย่างว่าเป็นคนที่ดีกว่าน้องทุกอย่างครับ 자, 근데 이 성경을 지금 에서가 믿습니까? แต่ตอนนี้เอซาวเชื่อพระคำไหมครับ 에서의 마음에는 ในจิตใจของเอซาว 성경을 안 믿어요. ไม่เชื่อพระคำครับ 자기를 믿어요. เชื่อในตัวเอง 난 동생보다 나. ฉันดีกว่าน้อง 난 부모님을 잘 섬겼어. ฉันกตัญปฏิบัติพ่อแม่มาอย่างดี 나는 별미도 잘 만들어. แล้วฉันทำอาหารก็เก่ง 자, 제가 아까 서두에 이거 얘기할 때 이런 말을 했어요. คือในตอนต้นตอนที่ผมได้พูดอย่างนี้ครับ 에서가 별미를 만들어가 아버지 앞에 갈 때 เมื่อตอนที่เอซาวทำอาหารแล้วเอาไปให้กับคุณพ่อ 막 자랑스러웠다는 거예요. แล้วมีความภาคภูมิใจครั 너무 บ 기뻤어요. แล้วรู้สึกดีใจมากครับ 뭐 때문에 기뻤어요? ดีใจเพราะอะไรครับ 난 사냥도 잘해. ฉันล่าสัตว์ก็เก่ง 별미도 잘 만들어. แล้วทำอาหารก็เก่ง 그러니까 나는 축복을 받아야 돼. เพราะฉะนั้นฉันต้องได้รับพร 근데 뭐는 안 믿습니까? แต่ไม่เชื่ออะไรครับ 자랑하는 자요. 이 같은 일을 행하는 사람은 사형이다. คนที่อวดตัว คนที่กระทำเช่นนี้สมควรตาย 에서가 그거 믿어요? เอซาวเชื่อตรงนี้ไหมเชื่อพระคำนี้ไหมครับ 안 믿어요. ไม่เชื่อครับ 자, 오늘 제가 지금까지 얘기했는데 ผมได้พูดมาจนถึงตรงนี้ 꼭 지금까지 얘기한 것 중에 제가 꼭 오늘 얘기하고 싶은 게 딱 하나 있었습니다. แต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่ผมอยากจะพูดมากๆในวันนี้ครับ 자, 여러분, 에서가 자기가 사냥을 잘하고 별미를 잘 만들으니까 축복을 받을 거라고 믿었어요. ทุกท่านครับ เพราะว่าตัวเองละเอซาวล่าสัตว์เก่งแล้วทำอาหารเก่งก็เลยเชื่อว่าจะได้รับพร 근데 아버지 앞에 갔을 때 แต่เมื่อไปยืนอยู่ต่อหน้าคุณพ่อ 이것 가지고는 축복을 못 받는구나. ด้วยสิ่งนี้รับพรไม่ได้นี่ 네가 받아야 될 축복 พรที่เธอควรจะได้รับ 야곱이 받아갔다. ยาโคบรับไปแล้ว 너는 지금 뭘 의지하고 온 거야? ตอนนี้เธอมาโดยที่พึ่งพาอะไรมา 행위를 의지하고 왔잖아요. พึ่งพาการกระทำแล้วมา 사냥 잘하고 ล่าสัตว์เก่ง 별미 잘 ทำอาหาร 만들고. เก่ง 자, 율법의 행위에 속한 사람은 คนที่ประพฤติตามธรรมบัญญัติ 자, 갈라디아에서 나왔습니까? อยู่ในพระคำกาลาเทียหรือเปล่าครับ 3장 10절. บทที่3ข้อที่10นะครับ เพราะว่าคนทั้งหลายซึ่งพึ่งการประพฤติตามธรรมบัญญัติก็ถูกแช่งสาปเพราะพระคัมภีร์เขียน 자, ไว้ว่า 여기까지만요. 율법의 행위에 속한 사람은 뭐 아래 있다고요? คนทั้งหลายซึ่งพึ่งการประพฤติตามธรรมบัญญัติเป็นไงนะครับ 저주 아래 있다. จะอยู่ภายใต้การแช่งสาป 지금 에서는 뭘 의지하고 간 거예요? ตอนนี้เอซาวพึ่งอะไรแล้วไปหาพ่อครับ 율법의 행위를 믿고 간 거예요. เชื่อการประพฤติตามธรรมบัญญัติ 부모님을 공경하라. ให้กตัญญูกับพ่อแม่ 그러니까 그걸 자기가 지켰다 이거예요. คือพูดง่ายๆว่าเขาได้รักษาสิ่งนี้มาแล้ว 아버지가 명령한 대로 자기 행했다 이거예요. เขาได้ทำตามในสิ่งที่คุณพ่อสั่งแล้ว 행위를 의지하고 나갔어요. ได้พึ่งการกระทำและไปครับ 누구에게서 나오는 거? เป็นสิ่งที่มาจากใครนะครับ 에서 자기에게서 나오는 거. มาจากตัวเองตัวเอซาว 인간에게서 나온 거. มาจากมนุษย์ 그걸 의지해서 나갔단 말이에요. พึ่งพาสิ่งนี้แล้วไปครับ 그러면 이 성경은 뭐라고 말했어요? แล้วพระคัมภีร์ได้บอกว่าอะไรครับ 저주 아래 있다고 그랬어요. ได้บอกว่าอยู่ภายใต้การแช่งสาป 자, 다시 얘기합니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับ 에서가 왜 저주받습니까? ทำไมเอซาวถึงถูกแช่งสาปครับ 거짓말을 해서
저주받았습니까? เพราะโกหกก็เลยถูกแช่งสาปเหรอครับ 부모님을 거역해서 저주받았습니까? เพราะว่าต่อต้านพ่อแม่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่ก็เลยถูกแช่งสาปเหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 그걸 지켰다고 믿은 거예요. เขาเชื่อว่าเขารักษาแล้ว 율법을 지켰다. รักษาธรรมบัญญัติแล้ว 그러니까 나 축복을 받아야 된다. เพราะฉะนั้นฉันต้องได้รับพรสิ 율법의 행위 아래 지금 에서가 들어간 거예요. ตอนนี้คือเอซาวไปอยู่ภายใต้การประพฤติตามธรรมบัญญัติครับ 그러면 그건 저주인데, นั่นเป็นที่แช่งสาปครับ 근데 지금 문제는 แต่ปัญหาก็คือ 에서가 율법의 행위 아래 있으면 저주다고 믿어요, 안 믿어요? คือเขาเชื่อไหมครับว่าเมื่ออยู่ภายใต้การประพฤติตามธรรมบัญญัติแล้วจะต้องถูกแช่งสาป 에서가 믿고 있어요, 안 믿고 เอ 있어요? ซาวเชื่อหรือไม่เชื่อครับ 안 믿고 있어요. ไม่เชื่อครับ 자, 여기서 여러분은 꼭 기억해야 될 게, จากตรงนี้สิ่งที่ทุกท่านต้องจำก็คือ 율법을 우리가 어겨서 우리가 저주받는 게 아니에요. มันไม่ใช่ว่าเราได้ผิดธรรมบัญญัติก็เลยถูกแช่งสาปนะครับ 도둑질하고 간음하고 살인을 해서 우리가 저주받는 게 아니에요. ไม่ใช่ว่าเราขโมยเราฆ่าคนล่วงประเวณีก็เลยถูกแช่งสาปนะครับ 이 율법을 지킬 수 없는데 เราไม่สามารถรักษาธรรมบัญญัติได้ 모든 인간은 율법을 지킬 수 있는 한 사람도 없어요. คือมนุษย์ทุกคนไม่มีใครสักคนเดียวที่รักษาธรรมบัญญัติได้ครับ 자, 여기 10절에서도 ในข้อที่ 10ตรงนี้ 누구든지 율법의 책에 기록하여도 온갖 일을 항상 행하지 아니하면 저주 아래 있는 자니라. ได้บอกว่าเพราะพระคัมภีร์เขียนไว้ว่าทุกคนที่มีได้ประพฤติตามธรรมบัญญัติทุกข้อที่เขียนไว้ในหนังสือธรรมบัญญัติก็ถูกแช่งสาป 율법을 항상 모든 걸 다 지킬 수 있는 사람은 아무도 없어요. ไม่มีใครสักคนหรอกครับที่จะรักษาธรรมบัญญัติได้ทุกข้อตลอดเวลาทุกเวลา 근데 지금 에서는 어떤 것을 고집하고 있어요? แต่ตอนนี้สิ่งที่เอซากำลังดื้อดึงอยู่คืออะไรครับ 율법을 지켜서 복을 받는 거. ที่รักษาธรรมบัญญัติแล้วได้รับพร 그 생각을 안 버리는 거예요. ไม่ยอมทิ้งความคิดนี้ครับ 율법의 행위 아래 있으면 저주야. ถ้าอยู่ภายใต้การประพฤติตามธรรมบัญญัติต้องถูกแช่งสาปนะ 네가 그 생각을 믿고 있어. เธอกำลังเชื่อความคิดนี้อยู่ 그 생각 빨리 버려. รีบทิ้งความคิดนี้ไปซะ 지금 에서가 왜 저주를 받는 거예요? ตอนนี้เอซาวได้รับการแช่งสาปเพราะอะไรครับ 율법을 지켜서 복을 받을 수 없는데 ทั้งที่รักษาธรรมบัญญัติเราไม่สามารถได้รับพระพรได้ 지켜서 받으려는 마음, แต่จิตใจที่ว่าจะพยายามรักษาและได้รับ 이 마음을 안 버리는 ไม่ย 거예요. อมทิ้งจิตใจนี้ไปสักทีครับ 우리도 그래, 다 그래요. พวกเราก็เหมือนกันทุกคนเป็นเหมือนกันครับ 여러분이 간음했다, สมมติว่าทุกท่านล่วงประเวณี 도둑질했다, ขโมย 하나님 앞에 딱 나가요? แล้วออกไปหาพระเจ้าเหรอครับ 담대히 나가요? ออกไปด้วยความกล้าหาญเหรอครับ 담대히 나가요? ออกไปด้วยความกล้าหาญเหรอครับ 그러면 우리는 지금 어디에 아래에 있는 거예요? งั้นคือหมายความว่าเราอยู่ภายใต้อะไรครับ 율법의 행위 아래에 있는 거예요. อยู่ภายใต้การประพฤติตามธรรมบัญญัติครับ 부모님을 잘 섬기고 ปฏิบัติพ่อแม่มาอย่างดี 간음 안 해가지고 แล้วไม่ล่วงประเวณี 하나님한테 복 받으려고 하는 거라. แล้วพยายามจะได้รับพรจากพระเจ้าครับ 그러면 우리 인간들이 지금 에서와 같은 마음을 가지고 있는 거예요. ถ้าอย่างนั้นคือหมายความว่ามนุษย์เราเนี่ยมีจิตใจที่เหมือนเอซาวครับ 어느 날 뭐 착한 일을 많이 하고 헌금도 하고 기도도 하고 전도도 잘하면 วันหนึ่งเมื่อเราทำความดีเยอะถวายเงินเยอะอธิษฐานเยอะ 그러면 목사님 앞에 나올 때 แล้วเมื่อตอนนั้นออกไปหาอาจารย์ 떳떳하게 나오고 ก็คงจะออกไปด้วยความกล้า 간음했다, สมมติว่าล่วงประเวณี 도둑질했다, ขโมย 하루 종일 게임했다. หรือว่าเล่นเกมทั้งวัน 목사님 딱 만나면 เมื่อเจออาจารย์คงจะหลบหนีครับ 우리는 지금 에서와 같은 마음을 가지고 살고 있어요. เรากำลังใช้ชีวิตด้วยจิตใจของเอซาวอยู่ครับ 다시 얘기합니다. จะพูดอีกครั้งหนึ่งครับ 에서가 왜 저주를 받습니까? ทำไมเอซาวถึงถูกแช่งสาป 도둑질해서 저주 받습니까? ถูกแช่งสาปเพราะขโมยเหรอครับ 간음해서 저주 ถูก 받습니까? แช่งสาปเพราะล่วงประเวณีเหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 율법을 그걸 지킬 수 없는 건데 จริงๆแล้วธรรมบัญญัติเป็นสิ่งที่รักษาไม่ได้ครับ 지켜서 복을 받는다는 그 생각, แต่ความคิดที่ว่า
รักษาแล้วได้รับพร 그 마음 안 버리는 거라. ไม่ยอมทิ้งจิตใจนี้ครับ 내가 네 야곱한테 축복을 다 했으니까 เนี่ยเพราะว่าฉันเนี่ยได้อวยพรยาโคบไปหมดแล้ว 너와 야곱한테 어떻게 축복 받는지 배워라. เธอไปเรียนรู้จากยาโคบว่าได้รับพระพรยังไงนะ 아버지가 가르쳐 주잖아요. คุณพ่อสอนแล้วครับ 그러면 에서가 야곱 앞에 가면 돼요. งั้นก็แค่เอซาวก็ไปหายาโคบครับ 근데 지금 에서가 뭐라고 합니까? แต่เอซาวพูดว่าอะไรครับ 복이 하나밖에 없어요. พ่อมีแค่พรเดียวเหรอ 내가 내 식으로 복 받는 방법도 있는데 그 방법으로 복을 주세요. มีการรับพระพรด้วยวิธีของผมนะเอาขอพระพรนี้ตามวิธีผมหน่อยสิ 이 세상에 복 받는 게 두 길이에요. ทางที่จะรับพระพรในโลกนี้มีสองทางครับ 율법을 다 지켜서 받는 복. พรที่ได้รับโดยที่รักษาธรรมบัญญัติทั้งหมด 에서의 길이에요. ทางของเอซาว 야곱은 และยาโคบ 율법을 하나도 못 지켰는데 เขารักษาธรรมบัญญัติไม่ได้เลย 은혜로 복을 받는 길이에요. แต่เป็นหนทางที่ได้รับพรด้วยพระคุณครับ 지금 에서는 계속 야곱이 받는 복, 나 그거 싫어요. ตอนนี้เอซาวพูดเรื่อยๆครับพรที่ยาโคบได้รับฉันไม่ชอบฉันไม่เอา 은혜로 받는 거 싫어요. ฉันไม่อยากจะได้รับโดยผ่านทางพระคุณ 행위로 받는 거 나 복 받을래요. ฉันอยากจะรับพระพรโดยผ่านทางการประ 그 พฤติ 복 주세요. ขอพระพรนี้หน่อยสิ 왜 그런 복을 안 주는 거예요? ทำไมไม่ยอมให้พระพรนี้ล่ะ 그러면서 막 울고 있잖아요. แล้วกำลังร้องไห้อยู่ครับ 그러니까 지금 에서는 끝까지 자기가 율법을 지킬 수 있는 사람이라고 믿고 있는 거예요. คือหมายความว่าเอซาวยังเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่สามารถได้รับพรจนถึงที่สุดครับ 사냥을 잘했다, 별미를 잘 만들었다. 이것은 뭘 비유한 거예요? ที่ล่าสัตว์เก่งทำอาหารได้ดีกำลังเปรียบเทียบถึงอะไรครับ 율법을 잘 지키는 사람, คนที่รักษาธรรมบัญญัติมาอย่าง 모든 ดี 일을 잘하는 사람, คนที่เก่งทุกอย่าง 실수가 없는 사람. คนที่ไม่มีความผิดพลาด 이거 음식이라고 음식 해왔어? เนี่ยบอกว่าเป็นอาหารแล้วทำมาเนี่ยเหรอ 맛 하나도 없네. ไม่เห็นจะอร่อยเลย 안 먹어. ไม่กินหรอก 그 막 여러분이 음식을 막 나름대로 하루 종일 준비해가지고 해 가져왔는데 그런 소리 들어봐요. ทุกท่านลองคิดดูนะครับว่าเราได้ตั้งใจเตรียมอาหารทั้งวันแล้วเอามาให้แล้วได้ยินอะไรแบบนี้ 에이 다시는 하나 봐라. เฮ้ยเดี๋ยวดูนะฉันจะทำให้เธออีกสักครั้งหรือเปล่า 화가 나가지고 คงจะโมโหค 나 รับ 이제는 죽어도 음식 안 해. คราวนี้ต่อให้ฉันตายฉันไม่ทำแล้ว 우리는 내가 모든 일을 잘하는 사람, 받는 거 이런 거 좋아하지. เราชอบที่จะเป็นคนที่เก่งทุกอย่างและได้รับคำชม 내가 진짜 뭘 못해가지고 แต่เมื่อตอนที่เราไม่เก่งอะไร 부끄러워가지고 แล้วอาย 얼굴을 들을 수가 없어요. จนไม่สามารถเงยหน้าขึ้นได้ 근데 어떻게 얼굴을 들어요? แล้วจะเงยหน้าขึ้นได้ยังไงครับ 내가 한 행위대로는 내가 저주받아야 되는데 ฉันต้องได้รับการแช่งสาปตามการกระทำของฉัน 그 저주를 예수님이 받으셨다. แต่พระเยซูได้รับการแช่งสาปนี้แล้ว 나 같은 사람을 위해서 예수님이 저주 받으셨구나. พระเยซูทรงได้รับการแช่งสาปเพื่อคนอย่างฉัน 감사하다. ขอบคุณมากครับ 자, 오늘 여기 히브리서 4장을 알아보겠어요. ในวันนี้ตรงนี้นะครับจะดูในพระคัมภีร์ฮีบรูบทที่4นะครับ 4장 15절 16절 읽겠어요. ในบทที่4ข้อที่15และ16นะครับเพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปฉะนั้นขอให้เราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ 16절까지 읽고. 예, 16절까지. 자, 여기서 중요한 건 สิ่งที่สำคัญในนี้นะครับ 우리 연약함을 채울하지 않는 분이 아니다. ได้บอกว่าไม่สามารถที่จะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา 이게 무슨 말이에요? คือหมายความว่าอะไรครับ 내가 실수한 거, ที่เราทำความผิดพลาด 내가
내가 가늠한 ที่เราล่วงประเวณี 그 연약함을 채울하지 않는다. 이게 무슨 말이에요? คือหมายความว่าอะไรครับที่บอกว่าไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา 네가 가늠한 건 나 다 알아. นี่เธอที่เธอล่วงประเวณีฉันรู้หมดแล้ว 그 저주 내가 받았어. แล้วการสาปแช่งนั้นฉันรับไปหมดแล้ว 난 너를 위해서 내가 대신 저주 받았어. แล้วฉันก็ได้รับการสาปแช่งแทนเธอไปแล้ว 내가 그렇게 널 사랑해. และฉันก็รักเธอขนาดนี้ 그러면은 그 나를 위해서 저주를 받았다는 그 예수님의 마음이 내 마음에 들어오면 เมื่อจิตใจของพระเยซูที่ว่ารับการสาปแช่งแทนเราได้เข้ามาในใจของเรา 감사한 마음, ความขอบคุณ 그 마음이 가득한 거예요. จิตใจนี้ก็จะเต็มอยู่ในใจครับ 그러면 막 하나님 예수님 앞에 나갈 때 ถ้าอย่างนั้นตอนที่ไปหาพระเยซู 감사합니다, 감사합니다. ขอบคุณครับขอบคุณครับ 담대히 나갈 수 있도록 만들어 놓았대요. ได้ทำไว้ให้เราออกไปด้วยความกล้าแล้วครับ 16절이 바로 그런 말이에요. ในข้อที่16ถึงคือหมายความว่าอย่างนี้ 우리가 ครับ 긍휼하심을 받고 때를 따라 은혜를 얻기 위하여 은혜의 보좌 앞에 담대히 나간다. ฉะนั้นเราทั้งหลายจงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณเพื่อเราจะได้รับพระเมตตา 이게 무슨 말이에요? คือหมายความว่าอะไรครับ 내가 가늠했다. ฉันล่วงประเวณี 하나님은 예수님은 내가 이렇게 음탕한 마음을 못 이길 걸 예수님이 다 아신다. พระเยซูทรงรู้ทั้งหมดว่าฉันไม่สามารถเอาชนะความอ่อนแอนี้ได้ 내가 받아야 될 저주. แล้วการแช่งสาปที่ฉันควรจะได้รับ 예수님이 받으셨다. พระเยซูรับไปแล้ว 그걸 믿는 믿음. ความเชื่อที่เชื่อในสิ่งนี้ 그 믿음으로 담대히 하나님 앞에 나가라. ให้ออกไปหาพระเจ้าด้วยความกล้าด้วยความเชื่อนี้ 근데 많은 사람들은 แต่คนมากมาย 내가 가늠했다. ฉันสมมติว่าเราล่วงประเวณี 그럼 이렇게 고개 숙여 เราก็จะก้มหน้า 숨어. และซ่อนตัว 그러면 그건 뭐예요? นั่นคืออะไรครับ 예수님은 개 죽음을 죽은 거예요? พระเยซูตายโดยไร้ประโยชน์เหมือนสุนัขหรอครับ 그냥 예수님이 뭐 피 흘린 게 그냥 개가 길거리 아니 도로 지나가다 자동차 쳐서 죽는 거와 그때 가치 없이 죽는 거예요? ที่พระเยซูตายก็เหมือนกับสุนัขตัวหนึ่งตายที่โดนรถชนตายอยู่ข้างทางโดยที่ไม่มีความหมายอะไรอย่างนี้หรอกครับ 예수님이 그냥 우연히 죽은 거예요? พระเยซูตายโดยบังเอิญหรอครับ 예수님 죄 때문에 죽은 거예요? พระเยซูตายเพราะบาปของพระเยซูหรอครับ 내가 받아야 될 저주. การแช่งสาปที่เราควรจะได้รับ 예수님이 받으셨구나. พระเยซูได้รับไปแล้วนี่เอง 그걸 믿는다면 ถ้าเชื่อสิ่งนี้ 내 마음에 감사한 마음이 가득할 거예요. ในจิตใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความขอบคุณครับ 그 마음으로 담대히 하나님 앞에 나가는 거. แล้วที่ออกไปหาพระเจ้าด้วยความกล้าแบบนี้ 그 옷을 입고 나가는 거. ที่สวมเสื้อนี้และไป 자, 오늘 제가 얘기하고 싶은 게 바로 이거예요. ในวันนี้สิ่งที่ผมจะพูดคือสิ่งนี้ 자, 다시 넘어갑시다. เราจะกลับไปดูนะครับ 창세기 27장. ในปฐมกาลบทที่ 27 นะครับ 자, 23절부터 ตั้งแต่ข้อที่ 27절까지 읽겠습니다. 23 ถึงข้อที่ 27 นะครับ ท่านก็จับผิดไม่ได้ เพราะมือของเขามีขนดกเหมือนเอซาวพี่ชายของเขา ท่านจึงอวยพรแก่เขา ท่านถามว่าเจ้าเป็นเอซาวบุตรชายของพ่อจริงหรือเขาตอบว่าใช่ครับ ท่านจึงว่านำแกงมาให้พ่อจะได้กินเนื้อที่บุตรชายของพ่อหามา แล้วอวยพรเจ้า ยาโคบจึงนำมันมาให้ท่านก็รับประทาน ยาโคบนำเหล้างุ่นมาให้ท่านและท่านก็ดื่ม แล้วอิสอัคบิดาของเขาจึงพูดกับเขาว่าลูกเอ๋ยเข้ามาใกล้และจุกพ่อ เขาจึงเข้ามาใกล้และจุกท่าน และท่านก็ดมกลิ่นที่เสื้อของเขา และอวยพรเขาว่าดูสิกลิ่นลูกชายข้าเหมือนกลิ่นท้องทุ่งซึ่งพระเจ้าทรงอวยพระพร 아버지가 야곱에게 물어봤어요. คุณพ่อได้ถามกับยาโคบครับ 너
야곱이야 했어요. นี่เจ้าเป็นเอซาวหรือยาโคบ 야곱이 에서예요. ยาโคบก็ตอบเป็นเอซาวเอซาวครับ 이렇게 말했을까요? จะตอบอย่างนี้หรอครับ 나 에서입니다. อ๋อผมเอซาวครับ 이게 무슨 말인 줄 คือหมา 알아요? ยความว่าอะไรรู้ไหมครับ 나 거룩합니다. ผมบริสุทธิ์ 나 의롭습니다. ผมชอบท 왜? ำเพราะอะไร 내가 받아야 될 저주. การสาปแช่งที่ฉันควรจะได้รับ 예수님이 받았습니다. พระเยซูรับไปหมดแล้ว 많은 사람들은 คนมากมาย 내가 오늘 간음했어. ฉันวันนี้ลงประเวณี 내가 하나님 앞에 담대히 나가요? 못 나가요? งั้นวันนี้เราสามารถไปหาพระเจ้าด้วยความกล้าได้ไหมครับ 못 나가요? ไปไม่ได้ครับ 행운을 의지하고 나가려고 하는 거라. เพราะพยายามจะพึ่งการประพฤติและไปครับ 에서의 길을 가는 거예요. กำลังไปทางของเอซาวครับ 야곱은 어떤 사람입니까? ยาโคบเป็นคนแบบไหนครับ 내가 저주 받아야 될 사람인 걸 야곱은 알았어요. ยาโคบรู้ว่าตัวเองเป็นคนที่จะต้องได้รับการสาปแช่งครับ 어머니가 뭐라고 말했습니까? แล้วคุณแม่บอกว่าอะไรครับ 네가 받아야 될 저주. การสาปแช่งที่เธอควรจะได้รับ 내가 받는다. ฉันรับแล้ว 내 말 믿고 가. เชื่อฉันแล้วไปสิ 지금 야곱이 아버지 앞에 가는 것은 ตอนนี้ที่ยาโคบไปหาพ่อ 어떤 마음으로 가는 줄 알아요? ไปด้วยจิตใจแบบไหนรู้ไหมครับ 어머니의 말을 믿는 믿음. ด้วยความเชื่อที่เชื่อในคำของแม่ 하나님이 나를 의롭다고 말씀하신 말씀을 믿는 믿음. ความเชื่อที่พระเจ้าได้บอกว่าเราเนี่ยชอบท 자, 로마서 5장 19절. ำในโรมบทที่ 5 ข้อที่ 한 사람이 순종치 아니하면 모든 사람이 죄인인 것 같이 19 เพราะคนคนเดียวที่ไม่เชื่อฟังทำให้ทุกคนเป็นคนบาป 한 사람이 순종함으로 모든 사람이 의인이 되리라. และเพราะคนคนเดียวที่เชื่อฟังทำให้คนเป็นอันมากชอบท 예수님 때문에 ำเพราะพระเยซู 내가 의인이 됐다 이 말이에요. เรากลายเป็นคนชอบทำแล้วนั่นเอง 이걸 믿는 거. การเชื่อสิ่งนี้ 내가 순종을 못했는데 เราไม่ได้เชื่อฟัง 누가 순종했어요? แต่ใครเป็นคนเชื่อฟังครับ 예수님이 순종했어요. พระเยซูครับ 나는 하나님 말씀 순종할 수 있는 거 하나도 없어요. คือตัวเราไม่มีอะไรที่สามารถเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าได้เลยครับ 부모님을 공경하라. ให้เคารพพ่อแม่ 내가 이거 순종했어요? ผมได้ทำตามพระคำนี้หรอครับ 도둑질하지 말아라. อย่าขโมย 가늠하지 อย่า 말아라. ล่วงประเวณี 내가 이거 순종하고 지켰어요? ผมได้รักษามันหรอครับ 내가 못 지켰어요. ผมรักษามันไม่ได้ครับ 그래서 내가 저주받아야 되는데 ผมก็เลยต้องถูกแช่งสาป 이 저주를 예수님이 받았는 거라. แต่การแช่งสาปนี้พระเยซูได้รับไปแล้วครับ 그래서 예수님이 나한테 뭐라고 말했어? พระเยซูก็เลยบอกกับผมว่าอะไรครับ 의롭다. ชอบทำแล้ว 이렇게 말씀하셨어요. ได้พูดอย่างนี้ครับ 그러면 나는 그걸 믿는 믿음으로 แล้วด้วยความเชื่อที่เชื่อในสิ่งนี้ 의롭다고 말하는 거예요. ผมก็เลยพูดว่าชอบทำครับ 야곱이 아버지가 물어봤어요. พ่อได้ถามกับยาโคบครับ 너 야곱이야 에서야? นี่เจ้าเป็นยาโคบหรือเอซาว 너 에서입니다. ผมเอซาวครับ 야곱이 에서가 되는 것은 ที่ยาโคบเป็นเอซาว 뭘 비유한 거예요? หมายถึงอะไรครับ 믿음으로 의인이 되는 거. คือการเป็นคนชอบทำด้วยความเชื่อ 야곱은 어떻게 의인이 된 거예요? ยาโคบได้เป็นคนชอบทำยังไงครับ 믿음으로. ด้วยความเชื่อ 에서는 에서가 되려고 했는 거예요. เอซาวพยายามจะเป็นเอซาวเอง 행위로. ด้วยการกระทำ 자기가 율법을 지켜서 자기가 의로운 사람이 되려고 했는 거라. ตัวเองพยายามจะรักษาธรรมบัญญัติแล้วเป็นคนชอบทำ 에서가 되는 길은 두 길이에요. มีสองวิธีที่จะเป็นเอซาวครับ 행위를 율법을 다 지켜가지고 자기가 에서가 되는 거. คือรักษาธรรมบัญญัติมาตลอดเรื่อยๆแล้วตัวเองเป็นเอซาว 에서가 되는 거. การที่เอซาวเป็นเอซาว 야곱이 에서가 되는 거. และการที่ยาโคบเป็นเอซาว 두 길이에요. มีสองทางครับ 에서가 된다는 얘기는 การที่บอกว่าเอซาวเป็นเอซาว 내가 율법을 지켜가지고 의롭게 되는 거. ที่เรารักษาธรรมบัญญัติและเป็นคนช 그건 อบท 믿음으로 되는 게 아니고 ำนั่นไม่ได้เป็นด้วยความ 행위로 되는 เชื่อ 거예요. แต่เป็นด้วยการกระทำ 율법을 지켰으니까 เพราะว่ารักษาธรรมบัญญัติแล้ว 나 도둑질 안 했으니까 ฉันไม่ได้ขโมย 난
착해? 난- 의로운 사람이야? ฉันเป็นคนดีและชอบท 도질 안 했으니까 의롭다고 말하는 거 ำที่ไม่ได้ขโมยแล้วบอกว่าเป็นคนชอบท 믿음으로 하는 게 아니고 행위로 말한 거예요. ำไม่ได้พูดด้วยความเชื่อแต่พูดด้วยการกระทำครับ 근데 야곱이 에서가 되는 것은 แต่การที่ยาโคบเป็นเอสาว 믿음으로 되는 거예요. เป็นด้วยความเชื่อครับ 자기가 받아야 될 저주 การสาปแช่งที่ตัวเองควรจะได้รับ 어머니가 대신 받아가지고 คุณแม่ได้ไปรับแทน 자기가 의롭게 된 거예요. แล้วตัวเองก็เป็นคนชอบท 그래서 믿음으로 야곱은 에서라고 말한 거예요. ำยาโคบก็เลยบอกว่าเป็นเอสาวด้วยความเชื่อครับ 자, 오늘 제가 지금까지 설명하는 것은 ที่ผมได้อธิบายจน 자, ตรงนี้ 27절에 보면 ถ้าดูในข้อที่ 26절로 27절 읽겠습니다. 27 จะอ่านในข้อที่ 26 และ 27 นะครับ แล้วอิสักบิดาของเขาจึงพูดกับเขาว่า ลูกเอ๋ยเข้ามาใกล้และจุบพ่อ เขาจึงเข้ามาใกล้และจุบท่าน และท่านก็ดมกลิ่นที่เสื้อของเขา และอวยพรเขาว่า ดูสิกลิ่นลูกชายข้าเหมือนกลิ่นท้องทุ่ง ซึ่งพระเจ้าทรงอวยพระพร 막 이삭 아버지가 คุณพ่อที่ชื่อว่าอิสาก 야곱에게 말했어요. พูดกับยาโคบครับ 야곱아, 가까이 와, 가까이 와. นี่ยาโคบเข้ามาใกล้สิ 그리고 확 껴안으면서 แล้วมากอดครับ 온 냄새를 맡고 แล้วได้กลิ่นเสื้อ 여기 여호와의 복 주신 밭의 향취라고 그랬어요. ได้บอกว่ากลิ่นท้องทุ่งซึ่งพระเจ้าทรงอวยพระพร 이 향취가 옷의 향취가 กลิ่นนี้กลิ่นของเสื้อ 하나님이 복 주신 그 복의 향취가 나왔대요. มีกลิ่นที่พระเจ้าอวยพรออกมาครับ 저는 제가 오늘 이 말씀을 다시 읽으면서 วันนี้ตอนที่ผมอ่านพระคัมภีร์นี้อีกครั้งหนึ่ง 어떤 마음이 들었냐면 ได้มีจิตใจว่า 자, 제가 아까 설명했습니다. เมื่อสักครู่นี้ผมได้อธิบายไปแล้วนะครับ 에서가 아버지 앞에 나갈 때 เมื่อเอซาวไปหาคุณพ่อ 자랑하는 마음, จิตใจที่อวดตัว 막 흡족한 마음. จิตใจที่ภูมิใจ 에이, 에서 야곱 저놈은 뭐들 제대로 하나? โอ้ยยาโคบมันทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย 사냥을 제대로 하나? 별미를 제대로 만들어나? จะทำอาหารเป็นหรือจะล่าสัตว์เป็นเหรอ 나는 사냥 잘하지. แต่ฉันล่าสัตว์ก็เก่ง 별미 잘 만들지. ทำอาหารก็เก่ง 자기가 잘한 것에 취해서 있는 거예요. คือเมาอยู่กับสิ่งที่ตัวเองเก่งครับ 우리 인간들은 มนุษย์เรา 자기가 잘한 것에 만족해서 사는 거라. คือพอใจกับสิ่งที่ตัวเองเก่งและใช้ชี 난 วิต 공부 ครับ 잘해. ฉันเรียน 난 เก่ง 착해. ฉันเป็นคนดี 난 뭐 요리 잘해. ฉันทำอาหารเก่ง 그렇게 막 자랑스러운 마음으로 살면서 ใช้ชีวิตด้วยจิตใจที่อดตัวแบบนี้ 다른 사람을 한편 무시해. แล้วส่วนหนึ่งในจิตใจก็ดูหมิ่นคนอื่น 나는 ครับ 저렇게 안 살았어. ฉันไม่ได้ใช้ชีวิตมาแบบนั้น 나는 이렇게 착하게 살았어. ฉันใช้ชีวิตมาดีแบบนี้นะ 그러니까 하나님이 나를 복 줄 เพ 거야. ราะฉะนั้นพระเจ้าอวยพรฉันแน่ 막 마음에 자만한 마음이 가득한 거예요. จิตใจเต็มไปด้วยจิตใจที่เย่อหยิ่งจองหอง 에서의 마음을 보면 แต่เมื่อดูจิตใจของเอซาว 자만하고 교만한 마음이 가득합니다. จิตใจเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่งจองหองครับ 반대로 ตรงกันข้าม 야곱의 마음 จิตใจของยาโคบ 어떤 마음이 가득하겠어요? มีจิตใจแบบไหนที่เต็มอยู่ในใจครับ 나 때문에 염소가 죽었어. โอ้ยแพะตายเพราะฉันเหรอเนี่ย 이 매끄럽게 부분을 가리우기 위해서 염소가 죽었구나. เพื่อที่จะมากลบส่วนที่เกลี้ยงเกลาของฉันแพะก็เลยตาย 만약에 염소가 안 죽었다면 ถ้าแพะไม่ได้ตาย 아버지가 내 손목 만질 때 เมื่อตอนที่คุณพ่อจับมือฉัน 너 야곱 맞구나. เอ้าเธอยาโคบใช่ไหม 그냥 저주했을 텐데. แล้วคงจะสาปแช่งทันที 염소 털 때문에 내가 복을 받는구나. แต่ฉันได้รับพรเพราะขนแพะนี่เอง 지금 옷도 이거 누구 옷이에요? แล้วเสื้อนี้เองก็เป็นเสื้อของใครครับ 에서의 옷인데 엄마가 챙겨준 거라. เป็นเสื้อของเอซาวแม่เตรียมไว้ให้
그 옷을 입고 가는데 สวมเสื้อตัวนี้ไป 저는 이런 마음이 들었어요. ผมได้รู้สึกอย่างนี้ครับ 야곱의 마음에는 ในจิตใจของยาโคบ 감사한 마음이 가득했다. เต็มไปด้วยความขอบคุณในใจครับ 어머니한테 감사하죠. รู้สึกขอบคุณกับคุณแม่ 염소한테도 감사하죠. รู้สึกขอบคุณกับแพะ 형한테도 감사하죠. รู้สึกขอบคุณกับพี่ 모든 사람들이 다 감사한 거라. รู้สึกขอบคุณคนทุกคนครับ 염소가 없었다면 ถ้าไม่มีแพะ 내가 오늘 아버지 앞에 서서 아버지 앞에 저주를 받을 텐데 ในวันนี้ฉันคงจะยืนอยู่ต่อหน้าคุณพ่อแล้วคงจะได้รับการแช่งสาป 염소야 고맙다. แพะขอบคุณนะ 형님 고마워. พี่ขอบคุณมากเลยครับ 형님이 만들어 준비했던 옷 그거 엄마가 나한테 줬어. เสื้อของพี่ที่มีอยู่แม่เตรียมไว้ให้ฉัน 여기서 아버지 이삭이 옷에 향취를 맡았다고 그랬는데 ในนี้ได้บอกว่าอิสักได้ดมกลิ่นเสื้อ 감사의 어떤 향취가 났다라는 마음이 제 마음에 좀 들었어요. ในจิตใจของผมรู้สึกว่าได้กลิ่นของความขอบคุณครับ 하나님은 언제 우리를 기뻐하는 줄 압니까? พระเจ้าดีใจเมื่อไหร่รู้ไหมครับ 내가 도둑질 안 해가지고 전도 많이 해가지고 하나님 앞에 나가면 기뻐합니까? เมื่อตอนที่เราไม่ขโมยเผยแพร่เยอะๆแล้วออกไปหาพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะดีใจเหรอครับ 불우이웃을 좀 도와가지고 착한 일을 많이 했을 때 하나님이 나를 기뻐하겠습니까? เมื่อตอนที่เราช่วยเหลือเพื่อนบ้านแล้วพระเจ้าจะดีใจและอวยพรเราเหรอครับ 내가 전도 많이 하고 헌금 많이 했을 때 하나님이 기뻐하겠습니까? เมื่อตอนที่เราเผยแพร่และถวายเงินเยอะๆแล้วพระเจ้าจะดีใจเหรอครับ 아니에요. ไม่ใช่ครับ 내가 하는 행동을 보면 เมื่อดูการกระทำที่เราทำ 음탕한 생각밖에 안 하고 จะคิดแต่เรื่องลามก 이기적이고 และเห็นแก่ตัว 게으르고 และขี้เกียจ 이런 나를 위해서 예수님이 저주를 받으셨구나. พระเยซูได้รับการสาปแช่งเพื่อฉันที่เป็นอย่างนี้แล้วนี่เอง 예수님 감사합니다. อ๋อครับขอบคุณครับพระเยซู 감사한 마음으로 하나님 앞에 나갈 때 เมื่อตอนที่ออกไปหาพระเจ้าด้วยความขอบคุณ 하나님은 기쁜 거라요. พระเจ้าดีใจครับ 지금 이삭이 야곱을 보면서 ตอนที่อิสักมองดูยาโคบ 너무 행복했는 거예요. มีความสุขมากครับ 야곱은 지금 염소가 없었다면 ยาโคบถ้าไม่มีแพะ 자기 매끈매끈한 부분을 어떻게 가려울 수 있습니까? จะปิดส่วนที่เกลี้ยงเกลาของตัวเองได้อย่างไรครับ 어머니가 자기에게 믿음을 넣어주지 않았다면 ถ้าคุณแม่ไม่ได้ใส่ความเชื่อให้กับเขา 아버지 앞에 어떻게 담대한 마음으로 나갑니까? จะออกไปหาพ่อด้วยความกล้าหาญได้อย่างไรครับ 어머니가 믿음을 만들어 줘가지고 คุณแม่เนี่ยได้สร้างความเชื่อ 나에게 선물로 준 거예요. แล้วเอามาให้เป็นของขวัญกับฉัน 자, 핸드폰 여기 있어요. สมมติว่าตรงนี้มีมือถือ 삼성 울트라 25예요. เป็นซัมซุงรุ่น 25 ครับอุลตร้า 내가 닝한테 줬어요. แล้วผมให้หนิง 에이 나는 아이폰 있는데요. อ๋อแต่ฉันมี iPhone 에이 삼성 그거 울트라 별로 안 좋아요. อ๋อซัมซุงอุลตร้าไม่ค่อยดี 어떤 사람 안 받는 사람 있어요. มีคนบางคนไม่รับครับ 왜? ทำไมครับ 아이폰 있는 사람. คนที่มี iPhone ครับ 근데 닝은 아무것도 이것부터 안 좋으니까. แต่ถ้าเป็นหนิงก็คงจะไม่ดีกว่าเครื่องนี้ถูกไหมครับ 야 울트라 받았다. โอ้ยได้รับอุลตร้า 막 너무 좋아하는 거야. แล้วดีใจมากครับ 나는 언제 행복한 줄 알아요? แต่ผมจะมีความสุขเมื่อไหร่รู้ไหมครับ 내 준 선물을 봐가지고 행복해할 때 เมื่อตอนที่รับของขวัญที่ผมให้แล้วมีความสุข 나는 행복해요. ผมก็จะมีความสุขครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 하나님은 우리에게 언제 행복한 줄 알아요? พระเจ้าคือจะมีความสุขเมื่อไหร่รู้ไหมครับ 나를 위해서 예수님이 저주를 받았다. พระเยซูได้รับการสาปแช่งแทนเรา 감사합니다. ขอบคุณครับ 그걸로 행복해하고 있는 모습을 보면 เมื่อได้เห็นสภาพที่กำลังมีความสุขด้วยสิ่งนี้ 하나님은 너무 기쁜 거라. พระเจ้าดีใจมากครับ 지금 이삭이 그러는 거예요. ตอนนี้อิสักเป็นอย่างนี้ครับ 야곱이 뭐 때문에 지금 행복해해요? ตอนนี้ยาโคบกำลังมีความสุขเพราะด้วยอะไรครับ 나 같은 사람을 때문에 어머니가 저주를 받으셨구나. อ๋อคุณแม่ได้รับการแช่งสาปเพราะคนอย่างฉัน 나 때문에 염소가 죽었구나. แพ้ได้ตายเพราะคนอย่างฉัน 너무
감사한 거예요. ดีใจและรู้สึกขอบคุณมากครับ 그러면서 행복해하고 있으니까 แล้วกำลังมีความสุขอยู่ 그런 모습을 보면 แล้วเมื่อเห็นสภาพนี้ 하나님도 행복하단 말이에요. พระเจ้าก็จะมีความสุขด้วยครับ 자, 그래서 지금 히브리서 4장 아까 16절이었습니까? แล้วในฮิบรูบทที่4ข้อที่16ใช่ไหมครับ 너희들이 연약한 것이 드러날 때 เมื่อตอนที่ความอ่อนแอปรากฏ 은혜의 보좌 앞에 탐대에 나가라. ให้มีใจกล้าที่ไปหาพระที่นั่งกรุณา 네 저주 예수님이 대신 받았으니까 เพราะพระเยซูได้รับการสาปแช่งของเธอไปแล้ว 그걸 믿는 마음으로 탐대에 나가. ไปด้วยความกล้าด้วยความเชื่อนี้สิ 근데 많은 사람들은 어떻게 삽니까? แต่คนมากมายใช้ชีวิตยังไงครับ 자기가 무슨 죄를 범하면 เมื่อตัวเองทำบาปอะไร 고개 숙이고 ก็จะก้มหัวลง 나는 뭐 제대로 하는 게 뭐가 있나? ฉันทำอะไรเป็นบ้าง 나는 เนี่ย 언제나 착하게 사나? เมื่อไหร่ฉันจะใช้ชีวิตเป็นคนดีกับเขาสักเหมือนเขาสักครั้ง 만약에 야곱이 성화 야곱. 이렇게 생각이었다 봐요. ลองคิดแบบนี้นะครับ 나는 형처럼 언제나 사냥을 잘하나? เมื่อไหร่ฉันจะล่าสัตว์เก่งเหมือนพี่เนี่ย 나는 형처럼 언제나 음식 잘 만드나? เมื่อไหร่ฉันจะทำอาหารเก่งเหมือนพี่เนี่ย 나는 제대로 하는 게 뭐가 있어? ฉันทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย 내가 아버지 앞에 가면 축복받겠나? ฉันไปหาพ่อแล้วจะรับพรหรือไง 너 형 발톱만큼이라도 따라가 봐라. เธอตามพี่หน่อยทำตามพี่หน่อยแม้แต่ปลายเล็บของพี่ก็ยังดี 너 하는 게 뭐가 있어? เธอทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย 아버지가 막 화낼 것 같은 생각밖에 안 하는 거라. มีแต่ความคิดว่าพ่อต้องโมโหแบบนี้นะ 그리고 어둠 속에 있어봐요. ก็เลยอยู่ในความมืด 아버지가 얼마나 고통스럽겠어. งั้นพ่อจะเป็นทุกข์มากขนาดไหนครับ 엄마가 얼마나 고통스럽겠어. แม่จะเป็นทุกข์มากขนาดไหนครับ 네가 받아야 될 저주 내가 받았는데 การสาปแช่งที่เธอจะต้องรับฉันรับไปแล้ว 왜 이걸 안 믿어? ทำไมเธอไม่เชื่อล่ะ 자, 다시 정리하면요. ถ้าจะให้สรุปนะครับ 에서는 자기 행위로 나갔어요. เอซาวไปด้วยการกระทำของตัวเอง 자기가 한 것으로 나갔어요. ไปด้วยสิ่งที่ตัวเองท 야곱은 ำแต่ยาโคบ 어머니가 준비한 것을 그대로 받아가고 나갔어요. ได้รับในสิ่งที่คุณแม่เตรียมไว้และไปด้วยสิ่งนั้น 어머니가 입혀주는 대로 ตามที่แม่สวมให้ 어머니가 만들어준 대로 ตามที่แม่ทำให้ 야곱이 한 건 아무것도 없어요. สิ่งที่ยาโคบทำไม่มีอะไรเลยครับ 어머니가 다 준비한 걸 가지고 갔을 뿐이에요. ก็แค่เอาสิ่งที่คุณแม่จัดเตรียมไว้ให้ทั้งหมดและไปเฉย 내가 해가지고 하나님 앞에 나갈 수 있는 거 아무것도 없어요. ๆไม่มีอะไรที่เราทำไม่มีอะไรที่ตัวเองทำและไปหาพระ 근데 เจ้า 우리는 ครับ 어떻게 하나님 앞에 나가려고 แต่ 합니까? เราพยายามจะไปหาพระเจ้าอย่างไงครับ 내가 전도 잘하고 เราต้องเผยแพร่เก่ง 성경도 많이 읽고 อ่านพระคัมภีร์ก็เยอะ 이웃을 위해 희생하고 ๆแล้วเสียสละเพื่อพื่อนบ้านด้วย 뭐 이렇게 잘한 거 많이 있으면 เมื่อคนที่มีอะไรดีแบบนี้เยอะ 그걸로 떳떳하게 나가려고 하는 거라. อยากจะไปด้วยความกล้าด้วยสิ่งนี้เหล่านี้ครับ 에서와 같은 마음으로 사는 거라. กำลังใช้ชีวิตด้วยจิตใจเหมือนกับเอซาวครับ 에서는 자기가 한 걸 가지고 나갔다는 거예요. เอซาวได้เอาสิ่งที่ตัวเองทำและไป 그것이 저주라는 걸 믿지 않았어. และไม่เชื่อว่านั่นเป็นที่แช่งสาปครับ 그래서 저주받는 거예요. ก็เลยถูกแช่งสาปครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 에서가 뭐라고요? คือเอซาวยังไงนะครับ 행위로 나가면 저주인데 ไปด้วยการประพฤตินั่นคือเป็นที่แช่งสา 그걸 ป 안 믿었어요. แต่ไม่เชื่อในสิ่งนี้ครับ 율법을 지켜서 복 받으려는 마음, จิตใจที่พยายามรักษาธรรมบัญญัติและได้รับพร 그 마음을 안 버리는 거라. ไม่ยอมทิ้งจิตใจนี้ครับ 그게 저주받을 마음인데 นั่นคือจิตใจที่ต้องได้รับแช่งสาป 그 마음 버리고 ทิ้งจิตใจนั้น 어머니가 준 마음 받아가지고 나가는 거라. แล้วไปด้วยจิตใจที่คุณแม่ให้ 야곱은 그런 걸 배웠는 거예요. ยาโคบได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ครับ 자기 마음으로 가면 저주예요. ถ้าไปด้วยจิตใจตัวเองต้องถูกแช่งสาปครับ 자기 모습 그대로 나가면 저주예요. ถ้าไปตามสภาพของตัวเองต้องถูกแช่งสาปครับ 근데 그 저주를 แต่การสาปแช่งนั้น 어머니가 대신 받았다. คุณแม่ได้รับไปแทนแล้ว 그 내 매끈매끈한 부분을 위해서 염소가 죽었구나. แพะได้ตายแทนส่วนเนื้อหนังของฉันที่เกลี้ยงเก่านี่เอง 다 준비해 놓았구나. ได้เตรียมไว้ให้หมด 내가 แล้วนี่เอ 복을 ง 받을 수 있는 걸 모든 걸 다 이뤄 놓았구나. ได้สำเร็จทุกอย่างเพื่อให้ฉันได้รับพระพรแล้วนี่เอง 예수님이
모든 일을 다 이루어 놓았어요. พระเยซูได้สำเร็จทุกอย่างไว้ให้แล้ว 그걸 ครับ 우리에게 선물로 줬어요. แล้วให้สิ่งนี้กับเราเป็นของขวัญ 우리의 선물을 받아가지고 และเราก็ได้รับของขวัญ 감사한 마음으로 가면 되는 거예요. ก็แค่ไปด้วยความขอบคุณครับ 근데 어떤 사람들은 แต่คนบางคน 뭐 내가 이 삼성 울트라를 준다 해도 ต่อให้ผมจะเอามือถือรุ่นซัมซุงนี้ไปให้ 에이, 뭐 삼성 울트라 별로 안 좋던데 เฮ้ยซัมซุงอุลตร้าเราไม่ค่อยดี 아이폰이 좋아. ไอโฟนดีกว่า 안 써요 줘도. ถ้าอย่างนั้นถึงให้ไปเขาก็ไม่ใช้ครับ 어떤 사람들은 아이폰 쓴 사람들은 삼성 줘도 안 써요. คนบางคนที่ใช้ iPhone ให้ซัมซุงไปก็ไม่ใช้ครับ 돈 있는 사람, คนที่มีเงิน 부자 하는 사람 คนที่เป็นคนรวย 아무리 좋은 선물을 줘도 ไม่ว่าจะให้ของขวัญที่ดีข 안 นาดไหน 받는 사람이 있어요. มีคนที่ไม่รับครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 나를 믿고 사는 사람, คนที่เชื่อในตัวเอง 내 생각을 믿고 사는 사람, คนที่เชื่อในความคิดของตัวเอง 말씀 안 받아들이는 거라. ไม่รับพระคำครับ 자기가 그렇게 할 수 있다고 자기를 믿으니까 เพราะเชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่ทำอย่างนั้น 자기를 ได้ 안 버리는 거예요. ก็จะไม่ทิ้งตัวเองครับ 그러나 자기는 저주받을 수밖에 없는 사람이니까 แต่เพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ได้แต่ถูกแช่งสาป 버림받아도 무슨 변명할 게 없잖아요. ถึงจะถูกทิ้งก็ไม่มีอะไรจะแก้ 누가 ตัว 와서 ครับ 침뱉어도 아무 할 말이 없잖아요. ถึงจะมีคนมาตักเตือนก็ไม่มีอะไรจะพูดครับ 근데 자기가 잘났다고 믿는 사람들은 แต่คนที่เชื่อว่าตัวเองเป็นคนที่เก่ง 나한테 왜 침뱉어요? ทำไมถึงมาถมน้ำลายใส่ฉัน 아, 나 그런 하나님 믿기 싫어요. เพราะฉันไม่อยากจะเชื่อพระเจ้านั้น 내가 더 돈 많으면 ถ้าฉันมีเงินมากขึ้นกว่านี้ 저 사람이 나 무시하지 않겠지. คนนั้นคงจะไม่ดูหมิ่นฉัน 돈 더 많이 벌어가지고 จะหาเงินให้มากกว่านี้ 사람들 앞에 떳떳하게 살으려고 하는 그런 마음. และจิตใจที่พยายามที่จะยืนใช้ชีวิตต่อหน้าผู้คนด้วย 그게 ความกล้า 사단이 주는 마음입니다. นั่นคือจิตใจที่มารให้ค 많은 รับ 사람들은 그런 생각에 이끌려 살고 있어요. คนมากมายถูกความคิดเหล่านี้ลากไปและใช้ชีวิ 이런 ตครับ 성경을 정확히 이해를 못하고 있는 거예요. แล้วไม่เข้าใจพระคำเหล่านี้อย่างชัดเจน 우리가 성경을 많이 이 말씀을 듣는 것 같은데 ดูเหมือนเราฟังพระคำเยอะนะครับ 이 말씀을 정확히 이해를 못하고 있는 거예요. แต่ไม่เข้าใจพระคำเหล่านี้อย่างชัดเจนครับ 여러분들이 이 성경을 정확히 이해하고 있다면 ถ้าทุกท่านเข้าใจพระคำเหล่านี้อย่างชัดเจน 여러분 생각에서 벗어나서 ทุกท่านก็จะหลุดพ้นจากความคิด 마음에 기쁨이 넘칠 และ 것입니다. จิตใจคงจะเต็มไปด้วยความเป็นปรีค 감사한 รับ 마음이 있을 것입니다. และมีแต่ความขอบคุณ 근데 ครับ 뭐 해가지고 감사하려고 합니까? แต่ทุกท่านอยากจะขอบคุณกับอะไรครับ 사냥 잘하고 ล่าสัตว์เก่ 별미 ง 잘 만들고 ทำอาหารเก่ง 다른 사람 모든 걸 잘하는 사람이 돼가지고 อยากจะเป็นคนที่เก่งทุกอย่าง 그걸로 나가려고 하는 거라. และไปด้วยสิ่งนี้ครับ 그게 저주인데 นั่นเป็นที่แช่งสาป 아니 ครับ 그게 지금 길을 잃은 사단이 준 생각인데 นี่คือเป็นกำลังหลงทางเป็นความคิดที่มารให้ครับ 사단은 우리에게 너 봐라 또 간음했잖아. มารก็จะบอกกับเราเห็นไหมเธอลงปืนนี้อีกแล้ว 너 나가면 창피당할걸. ถ้าเธอไปก็ต้องถูกได้รับความอับอายอีกแหละ 가지마. อย่าไปเลย 그 말 믿고 เชื่อเสียงนี้ 어둠 속에 사는 거라. และใช้ชีวิตอยู่ในความมืดครับ 사단이 보여주는 것만 믿지 เชื่อแต่สิ่งที่มารให้เห็น 말씀은 안 믿는 거라. แต่ไม่เชื่อพระค 사단이 그런 말을 해도 ำถึงมารจะพูดคำเหล่านี้ 말씀을 믿는 믿음으로 그 생각을 뛰어넘고 나가야 되는 거라. ก็จะต้องกระโดดข้ามความคิดเหล่านี้ด้วยจิตใจที่เชื่อในพระคำครับ 그게 그리스도인이에요. นั่นคือคริสเตียนครับ 그러나 많은 사람들이 이런 어떤 말씀을 믿는 믿음으로 탁 못 나가는 거라. แต่คนมากมายไม่สามารถที่จะกระโดดไปด้วยความเชื่อในพระคำครับ 수없이 몇 번 내가 얘기했죠. ผมเคยพูดอยู่หลายครั้งครับ 민수기 23장 23절 ในกัณฑ์วิถีบทที่ 23 ข้อที่ 하나님 야곱의 허물을 보지 않는다고 그랬죠. 23 ได้บอกว่าพระเจ้าไม่ดูความอ่อนแอของยาโคบ 23장 24 야곱의 해할 사슬이 없고 이스라엘 해할 복술이 없니. ในข้อที่ 23 ไม่มีการถือรางในยาโคบไม่มีการทำนายด้วยฉลากในอิสราเอล 21절에서도 ในข้อที่ 21 นะครับ 야곱의 허물을 보지 않는다. บอกว่าไม่มีความทุกข์ยากในยาโคบ 툭약이 커시아예요. ทุกข์ยากนี้คือหมายถึงข้อเสียนะครับ 여러분이 툭약이 왜 툭약을 하고 있어요? ทำไมทุกท่านถึงทุกข์ยากครับ 허물을 보고 스스로 정죄하는 그 툭약 거기 그걸 하나님 보지 않는다는 거예요. คือมองดูข้อเสียมองดูความทุกข์ยากนี้ถูกไหมครับ ก็คือพระเจ้าบอกไม่ดูความทุกข์ยากนี้ครับ 우리가 썸쌈하고 그렇게 흘러가도 ถึงเราจะไหลไปทางที่เสื่อมทราม 그
그거 보지 않는다는 พ 거예요. ระเจ้าบอกพระเจ้าไม่มองตรงนี้ เว้ย ครับเพราะอะไรครับ 여기 이스라엘의 폐역을 보지 않는다고 그렇게 했는데 ในนี้ได้บอกว่าไม่มีความทุกข์ยากในยาโคบ 자 여기 마이미 ความ 양남밥 나이 이스라엘이라고 그랬는데 ในนี้เขียนว่าไม่มีความยากลำบากในอิสราเอล 한국말에는 뭐라고 그랬냐면 ในภาษาเกาหลีจะเขียนว่า 마이미 ความ 쓰엄쌈 마이헨 ความ 쓰엄쌈이에요. บอกว่า 콩 ไม่ 나이 이스라엘이에요. ไม่มองความเสื่อมทรามของอิสราเอลครับ 이 저번에도 내가 얘기했어요. ครั้งที่แล้วผมก็พูดไปเหมือนกันครับ 태국말에는 ความ 양남밥이라고 그랬는데 ในภาษาไทยเขียนว่าความยากลำบาก 그 쓰엄쌈을 하나님 보지 않는다 이거예요. คือพระเจ้าไม่มองความเสื่อมทราม 우리가 쓰엄쌈한 거 ที่เราเสื่อมทราม 안 봐요. ไม่มองครับ 왜? ทำไมครับ 그 쓰엄쌈한 그것을 예수님이 내가 받아야 될 저주를 예수님이 받았기 때문에 เพราะคือที่เราเสื่อมทรามไปนั้นพระเยซูทรงรับไปแล้วครับ 그걸 믿는 믿음으로 가는 사람 คนที่ไปด้วยความเชื่อนี้ 그 사람은 뭐예요? คนนั้นเป็นไงครับ 24절 ในข้อที่ 이 백성이 암사자와 같이 일어나고 수사자가 일어났어 움킨 것을 먹으며 ชนชาตินั้นก็จะเป็นไงครับ ลุกขึ้นอย่างนางสิงห์ใหญ่ และยืนขึ้นอย่างสิงโตผู้ 그게 무슨 말이에요? นี่คือหมายความว่าอะไรค 그걸 รับ 믿는 믿음을 가진 사람은 คนที่มีความเชื่อนี้ 사자처럼 일어나서 팍 달려나간다는 거예요. จะลุกขึ้นเหมือนสิงโตและวิ่งไปครับ 자, 패배자는 어떤 사람이 패배자인 줄 알아요? คนที่พ่ายแพ้คือคนแบบไหนรู้ไหมครับ 뭐 권투하고 이렇게 권투하다가 สมมติว่ากำลังชกมวย 한 대 맞았어. เมื่อตอนที่โดนปล่อยไปทีหนึ่ง 이야, 세다. โอ้ยหมัดแรงจังเลย 내가 한 번 더 일어나가지고 싸우면 죽겠구나. ถ้าฉันลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่งฉันตายแน่ 그리고 아예 안 일어나. แล้วไม่ลุก 그 사람이 패배자예요. คนนั้นคือคนที่แพ้ครับ 그래서 진짜 싸움 잘하는 사람은 แต่คนที่สู้เก่งจริง ๆ ก็ 한 คื 대 อ 맞고 ตอนที่โดนทีหนึ่ง KO 당했어. แล้วล้มลง 근데 또 일어나는 사람. แต่ก็ลุกขึ้นมาอีก 그 사람이 싸움을 잘하는 사람. คนนั้นเป็นคนที่สู้เก่งครับ 그것처럼 เช่นเดียวกันครับ 내가 실수해가지고 넘어졌어. เราผิดพลาดและล้มลง 내가 이렇게 간음했는데 เฮ้ยฉันลงไปนี้ไปอย่างเงี้ย 하나님이 나 사랑하겠나? พระเจ้าจะรักฉันเหรอ 목사님이 나 อา 사랑하겠나? จารย์จะรักฉันเหรอ 어둠 속에 넘어져 있는 사람이 있어. จะมีคนที่ล้มอยู่ในความมืดครับ 근데 야, 이 저주 แต่การสาปแช่งนี้ 예수님이 대신 받았구나. พระเยซูได้รับไปแทน 그 แล้ว 힘을 딱 받아고 일어나면 เมื่อตอนที่รับกำลังนี้ลุกขึ้นมา 사자가 되는 거라. ก็จะเป็นสิงโตครับ 야곱은 그런 믿음을 가졌다는 거예요. ยาโคบได้มีความเชื่อนี้ครับ 하나님이 주신 그 믿음을 가지고 팍 일어났어요. ได้มีความเชื่อที่พระเจ้าให้และลุกขึ้นครับ 그리고 아버지 앞에 가가지고 แล้วไปหาคุณพ่อ 나 에서입니다. ผมเอซาวครับ 믿음으로 말하는 거예요. แล้วพูดด้วยความเชื่อครับ 근데 에서는 แต่เอซาว 지가 간음 안 해가지고 เพราะตัวเองไม่ได้ลงประเวณี 난 의롭습니다. อ๋อผมชอบท 행위를 가지고 나갔어요. ำไปด้วยการประพฤติ 그러니까 저주받을 수밖에 없는데 ก็เลยได้แต่ถูกแช่งสาป 에서는 그걸 못 깨달았어요. แต่เอซาวไม่เข้าใจในสิ่งนี้ 그러나 야곱은 이 사실을 깨달았어요. แต่ยาโคบได้เข้าใจความจริง 내 행위를 가지고 가면 저주받아야 마땅한데 ถ้าไปด้วยการกระทำของฉันมันสมควรที่ต้องถูก 이 แช่งสาป 저주를 예수님이 받았구나. แต่พระเยซูได้รับการสาปแช่งนี้แล้ว 그 믿는 믿음에서 ด้วยความเชื่อนี้ 탁 일어나는 거라. ลุกขึ้นมาครับ 그러면 그 사람은 사자가 되는 거예요. ถ้าอย่างนั้นคนนั้นก็จะเป็นสิ่งโตครับ 담대한 마음으로 나갈 수 있는 거라. จะสามารถไปด้วยจิตใจที่กล้าหาญ 하나님이 우리에게 이런 마음을 만들어 줬다는 พ 겁니다. ระเจ้าได้สร้างจิตใจนี้ให้กับเราแล้วครับ 그게 그리스도인이에요. นั่นคือคริสเตียนครับ 세상 사람들과 이게 다른 거예요. นี่คือสิ่งที่แตกต่างกับคนทางโลกครับ 예, 오늘 여기까지만 하겠습니다. วันนี้ก็ขอเท่านี้นะครับ 기도 한번 드리겠습니다. พระเจ้าที่ฐานนะครับ 하나님 참 감사합니다. พระเจ้าขอบคุณมากครับ 우리는 행위로 하나님 앞에 서 있을 때가 많습니다. มีหลายครั้งที่เราชอบยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยการกระทำครับ 이 성경을 많이 듣는 이야기라고 생각하고 있지. จะคิดว่าพระคำเป็นพระคำที่เราฟังบ่อย 에서와 야곱이 어떤 사람인지를 정확히 구분을 못 하고 있습니다. ๆ แต่แยกแยะได้ไม่ชัดเจนว่าเอซาวเป็นคนยังไงครับ 그냥 지식이나 이론으로 알고 있지. แค่รู้ด้วยความรู้และทฤษฎี
이 말씀이 믿음으로 마음에 임한 적이 없을 때 스스로 정죄에 빠질 때가 있습니다. แต่เมื่อตอนที่พระคำไม่ได้เข้ามาในใจครับก็จะอยู่เป็นทฤษฎีแล้วก็อยู่ในใจแบบนี้ครับ 그러나 이 말씀이 내 마음에 믿음이로 되었을 때 แต่เมื่อตอนที่พระคำนั้นเป็นความเชื่อในใจ 어둠에서 일어나서 ก็จะลุกขึ้นจากความมืด 담대히 하나님 앞에 나가서 และออกไปหาพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ 하나님을 찬양할 수 และ 있습니다. สามารถสรรเสริญพระเจ้าได้ครับ 마음에 기쁨, 감사가 가득합니다. แล้วในใจก็จะเต็มไปด้วยความเปรมปรีและความขอบคุณ 저는 생각해 보았습니다. ผมได้ลองคิดดูครับ 야곱의 마음에는 어머니 앞에 감사하고 기쁜 마음이 가득했습니다. ในจิตใจของยาโคบมีความขอบคุณกับแม่และมีความเปรมปรี 그 마음으로 나가는 야곱하고 ยาโคบที่ออกไปด้วยใจนี้ 에서는 자기가 행한 행위로 나갔습니다. กับเอซาวได้ไปด้วยการกระทำ 그런 사람은 다른 사람을 판단하고 자랑하는 마음밖에 없습니다. คนนั้นจะมีแต่จิตใจที่อวดตัวและตัดสินคนอื่น 그 마음 저주받을 마음인데 นั่นเป็นจิตใจที่จะต้องถูกชื่นชม 그걸 깨닫지 못하니까 แต่เพราะไม่เข้าใจในสิ่ง 그 นี้ 마음을 못 버렸습니다. ก็เลยไม่ได้ทิ้งจิตใจนี้ครับ 우리가 그럴 때 참 많은데 มีหลายครั้งที่เราเป็นอย่างนี้ค 우리가 รับ 거기서 벗어나서 ขอให้เราได้หลุดพ้นจากตรงนี้ 야곱이 가졌던 그 마음으로 하나님 앞에 섰을 때 และเมื่อตอนที่เรายืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้าด้วยจิตใจที่ยาโคบ 진짜 มี 우리는 기쁘고 감사하고 행복합니다. เราก็จะมีความขอบคุณมีความเปรมปรีและมีความสุข 우리에게 그런 기쁨과 감사를 주셨습니다. และพระเจ้าได้ให้ความเปรมปรีและความขอบคุณนี้กับเราแล้วครับ 우리가 그런 믿음으로 살 수 있도록 축복해 주시기를 ขอ 바랍니다. ทรงโปรดอวยพรให้เราสามารถใช้ชีวิตด้วยความเชื่อนี้ด้วยเถอะครับ 오늘 우리에게 이런 말씀을 주신 걸 감사합니다. ขอบคุณที่ได้ให้พระคำในวันนี้กับเราแบบนี้ครับ 예수님의 이름으로 기도했습니다. อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아, อาเมน 예, 전